เขาบอกว่าคนที่บูชาพญาครุฑเนี่ยจะเสริมเรื่องอำนาจบารมีวาสนาจริงไหมครับอาจารย์จริงหนึ่งมีพญาสุวรรณเทวราชเป็นตราแผ่นดินเวชยันต์เทวราชอำนาจวาสนาบารมีฤทธิ์เดชตาพุทธเนี่ยมองไปสุดไหนแล้วแต่เรียกทรัพย์เข้าบ้านข้าราชการบางคนเนี่ยมาที่วัดเนี่ยส่วนมากจะมาขอพุทธกันพุทธหมายถึงอำนาจวาสนาบารมีในการบูชาผมว่าก็น่าจะบูชาเหมือนทั่วไปถูกไหมครับอาจารย์ก็มีสัจจะต่อตัวเองคือขอให้เป็นคนจิตใจดีนะมีศีลดีแล้วก็มีความกตัญญูดีมีซื่อสัตย์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะแล้วก็ผู้มีพระคุณผู้ดูแลโตศรัทธาทำให้พญาพุทธศักดิ์สิทธิ์เมื่อเรามีความศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราศรัทธาท่านโตศรัทธาเนี่ยทำให้เกิดบุญวาสนาบารมี